กำลังกลับแล้วข้าว80 หน่วยวันนี้ข้าวเขามีหน่อยร้ายเดี๋ยวนี้ลากมันแล้วกล้วย ลักเลยกระบือโอ้ยแดดว่ะ โอ้ยนั่นเอาไอ้ตัวนั้นแดดแจ่มเลยว่ะ น่ะ ฮะ ย่าน้อเดี๋ยวเป็นพอวันนอน นั่งลงใครมองว่าเนาะ นั่งดีเด้อไปบ่ป่าอันว่าไง ตอนนี้เอาวันแต่งกันหมดโอ้ยนี่เขียนว่า สายน้ำของไหลดังเทียบเหมือนนายชีวิตทางเขียนว่างสงวนนะกลับไปเด้อแบกก่อนให้เขียนว่างสงวน เนี่ยใช่เราก็ไปหาป่าฮะเดือดมากเลยมากเลยไกลๆวะ ใกล้สุดใหญ่ นี่ละหรือว่ามันอยู่ในบ่มันไหลซีฟเลยตั้งมันเด็มันไหลเลยซีฟมันแรงกระโดดเท่าก็ไม่แรง ป่าเนี่ยกว้างแล้วทางป่าเด็กลำคลองกันยังร้ายตึงเหี้ยเปียกโคตรตื่นเราพี่น้องเอ้ยว่าสิมากินซอยนิดนี่ก็ไม่ได้กินซ้ำมันใส่ละมันจะไม่ได้เพราะต้นยางอะไรปลาเปียกกับตัวทั้งสองนิ้วเนี่ยเกือบ100,000โอ้ยว่าสิหากินวะเนาะพี่น้องเลยเป็นคำเกี่ยวอันนี้จะหายากจะหาเย็นแต่ได้ถ้าเชื่อมาชิชะหาเมินนี่ก็ใช่เนาะเอ
ใช่ป่ะลูกจะเว้นให้ซักแล้วก็ไปก่อนเราล้อไปก่อนนั่นใช่ป่ะนั่นผู้ไทยนะเดี๋ยวเห็นผู้ไทยด้วยแล้วก็มาเห็นดูเรื่องของว่าไม่ขาด แล้วมีให้พ่อที่เหลือที่ตัวหาจะทำให้เราเห็นไม่ก็ว่าไปโต้พ่อโต้ที่ดูที่ต่อที่สำหรับไอ้เนื้อปลาเลื่อนไปอีกโบมาเลื่อนกระตุ้งปลาหางแล้วกระปัวจานเงินตัดผมเด้อช่วงนี้เด้อไปผมอยากตัดเป็นเด้อวันหนึ่งเท่าไร8,000เนาะตัดเป็นเองเป็นกันเองถ้าทำการเป็นอยู่ของเรานี่แหละท่านเป็นไรมากเนาะมันจะได้8,000มาเดือน10,000มารู้ใครจะเอาใจได้ขนาดนั้น